รีวิวดิกินแต่หอยคุณชอบเหรอคุณชอบหอยเหรอกินแต่ก่อยแต่เชี่ยววันนี้มากินหอยดูสภาพนะคะคุณกินมุมมังมากเลยคุณอยากกินอะไรอ่ะ